ทำไมเป็นงี้อ่ะผมชอบเขามากเลยนะเว้ยพี่พอเขาเรียกผมเลยดูโขนละครโขนนะนี่ถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่เคยดูเลยนะละครโขนปีที่แล้วยังไม่พลามอยู่เลยดูปีนี้ดิทำไมอยู่ดีมาตายกลางแจ้งที่รกร้างแบบนี้อีกอย่างตายเพราะยาเสพติดด้วยคนเรานี่เหมือนดาวตกเลยนะพี่มาแป๊บๆแล้วก็ไปชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเลยเนาะมันเข้าเรื่องได้เลย怪不得有几次夜里回家觉得瘆得慌，总感觉有人跟踪我，原来是真的。这个我可以为金玲作证，他有一次还把我误认成跟踪他的人呢。仅仅是跟踪吗？有没有做一些其他的？没有啊，不然的话我不可能意识不到啊。从什么时候开始的？从景天回国不久就开始了。问题是，他干嘛要跟踪我呀？是你不知道，我们也不知道呀。หรือว่าเขาจะชอบคุณแล้วก็ความเป็นไปได้อีกอย่างก็คือเขาอาจจะคิดอะไรไม่บริสุทธิ์กับคุณหรือเปล่า这么说就有点离谱了。แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับพี่รวัตเองก็เป็นศิลปินดังนั้นการที่เขาจะรักใครสักคนหรือว่าตกหลุมรักใครหรือว่าใจง่ายกับใครสักคนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ跟踪精灵，跟踪兰雅，他们两个都是女的，这还可以解释。但跟踪马里奥，这个是为什么呢？而且他和马里奥又起了冲突，还不是一般的冲突。皮林瓦他在死的时候手里还握着马里奥的袖口。หรือว่ามาเลียวจะเป็นคนฆ่าพี่รวัตอะ怎么可能？他为什么呀？马里奥为什么要和皮利马起冲突啊？就算起冲突就会杀人吗？堂堂一个法医杀一个流浪汉。哦，对不起，我没有轻视流浪汉的意思，但是这确实说不通啊。อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นไปได้ที่มาเลียวจะชอบคุณแล้วพอเห็นพีรวัตเดินตามคุณเขาก็เลยกลัวว่าพีรวัตอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณหรือว่าทำอะไรอันตรายใส่คุณหรือเปล่าเขาก็เลยทะเลาะกันพอทะเลาะกันเสร็จทะเลาะกันจนถึงขั้นฆ่ากันตาย你这脑回路怎么进警局的？ถึงแม้ว่าผมจะทำคดีไม่ได้แม่นยำขนาดนั้นหรือว่าอาจจะไม่ได้ professional ขนาดนั้นแต่ว่าผมบอกเลยนะว่าเรื่องพวกนี้ผมแม่นมากแล้วผมบอกเลยว่ามาริโอชอบคุณ100%喂，这有什么奇怪的？早就看出来了。再说了，喜欢金玲不是很正常吗？你不喜欢？ชอบครับ谢谢。พูดจริงๆนะผมรู้สึกว่าระหว่างพวกเขาการทะเลาะกันไม่ใช่ธรรมดาคุณไม่เห็นวิดีโอในวงจรปิดหรอพีราวัตถึงใช้มีดกับมาริโอเลยนะ皮林瓦对马里奥动刀子，不代表马里奥就会对皮林瓦动刀子，就会杀人啊！他完全可以报警控制住皮林瓦呀。这就是问题的所在。马里奥他为什么不报警呢？没来得及，偶发事件，甚至是误会，不值当报警。อ๋อใช่ครับผมมีอย่างหนึ่งลืมบอกมีผู้ชายหน้าตาใช้ได้คนหนึ่งเอารูปพีรวัตรไปหาคนเล่ร่อนที่ชายเมืองพางภาคใต้ครับผมแล้วก็ไปถามเขาว่าคือใครซึ่งรูปภาพนั้นนะครับเป็นภาพวาดไม่ใช่รูปภาพที่เป็นภาพถ่ายนี่คุยมาตั้งนานทำไมมึงเพิ่งพูดเนี่ยฮะงานไปเลยหันไปเลยหันไปครับท่านนึกอะไรออกมาเนี่ยค่อยหันมาพูดนะแต่ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตของผมอย่าพูดงั้นเราไปถามมาริโอดีไหมครับมันไม่ดีมั้งเพราะว่าเราก็เป็นเราแบบเดียวกันตอนนี้ก็ยังพึ่งพาเขาอยู่แล้วก็ไม่งั้น
ไอ้กันใหญ่เลยนะ เอางี้แล้วกันผมกับเต๋ออะไปหาเขาดีกว่าไหม ฉันไม่สนหรอกว่าเขาอายไม่อาย แต่ฉันไม่อาย ไปเชิญเขาเข้ามา ครับ การแถวบ้านของรัญญา มีกล้องวงจรปิด ได้เอามาตรวจสอบดูไหม ไม่มีครับ ถ้ามีอะก็ตรวจมานานแล้วสิครับ แล้วที่ทำงานของเขาล่ะ มีการปรากฏตัวของมาเรลบ้างไหม ไม่มีไงพี่ถ้ามีพวกผมก็แจ้งไปนานแล้ว ใครบอกให้หันมาเนี่ยหันกลับไป ไปเอาลายนิ้วมือของมาริโอมาเปรียบเทียบกับเข็มฉีดยาที่เจอในสถานที่เกิดเหตุนะแล้วติดต่อหน่วยปราบปรามยาเสพติด ยาเสพติดจำนวนเยอะขนาดนี้ยังไงเราก็ต้องเจอผู้เสพกับผู้ขายอยู่แล้ว ครับ พูดมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอารูปมาริโอไปคอนเฟิร์มกับคนเล่ร่อน นี่ไง อยู่มาทั้งคืนแล้วเพิ่งมาพูดอะไรที่มันมีสาระ金莲，今天你俩先好好回去休息一下吧。你先什么都不要想，今天晚上我陪你，而且我保证，以后再也不会让你一个人走夜路。พี่ชายครับ รัญญามาไม่ได้ละ หมายความว่าไง ผลการตรวจสอบจากหลักฐานที่เราเก็บมาจากห้องทำงานรัญญาเอามาแล้วครับ ส่วนหมายเลข3ก็รัญญาครับ พี่ชายครับ เจ้าตัวถึงแล้วครับ เอาไปที่ห้องสอบสวน ฮะ จะดีแล้วครับ
รับทราบครับ ขอโทษนะวันนี้ต้องให้นายไปนั่งตรงนั้นส่วนฉันต้องมานั่งตรงนี้นะ เปลี่ยนที่นั่งกันไหมล่ะ ไม่ได้หรอก ลูกน้องฉันจะมองยังไงเล่า เข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ เมื่อคืนไปอยู่ไหนมาทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ ขอโทษด้วยนะ วันนี้ได้ยินจินหลิงบอกว่า พวกนายจะตรวจศพหมายเลข3อีกครั้ง เมื่อคืนผมอยู่บ้าน กินยานอนหลับก็เลยหลับไป กินยานอนหลับเหรอ ทำไมอะนอนไม่หลับเหรอ ผมเป็นคนนอนหลับยาก นึกว่าไปทำให้ใครไม่พอใจ ก็เลยนอนไม่หลับ พูดไปเรื่อย กระดูกคอไม่ค่อยดีเนี่ย แล้วอีกอย่างก็คงจะเป็นคนอื่น ที่ทำให้ฉันไม่พอใจ แล้วใครจะทำให้เราไม่พอใจกันหรอ เรื่องเล็กหน้าไม่ต้องพูดถึงหรอก เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า พวกนายเองก็รอผลทดลองจากฉันอยู่ไม่ใช่เหรอ อืม นี่มันอะไร นี่มันเหมือนกับกระดุมเสื้อเชิ้ตของฉันเลยนะ เหมือนจริง นายก็ทำกระดุมแบบนี้หายด้วยเหรอ หายไปหลายวันแล้ว ก็ว่าจะไปติดกระดุมใหม่อยู่ แต่ยังไม่มีเวลาไป พวกนายเจอกระดุมนี้ที่ไหนเหรอ แน่ใจนะว่าเป็นของฉัน เชิ้ตตัวนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่ในบ้าน ไปเอาได้ทุกเมื่อ กระดุมเม็ดนี้เราพบเขาอยู่ในมือของผู้ตายคนหนึ่ง คนตายเหรอ ใครล่ะ ก็คลิปให้เขาดูหนะ นายนี่เป็นคนที่ใจกว้างมากกว่าที่ผมคิดไว้นะ เข้ามีดขู่คุณขนาดนี้ คุณก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลย ก็แค่ชายเล่ร่อนคนหนึ่ง จะไปอะไรกับเขา แล้วอีกอย่าง แจ้งความไปก็เท่านั้น เข้าคุกแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวก็ปล่อยออกมาเปลืองแรงตำรวจเปล่าๆเดี๋ยวนะ นายจะบอกว่าเขาตายแล้วเหรอ อืม ตายแล้ว เข้าใจแล้ว พวกนายคิดว่า ฉันเป็นคนฆ่า ใช่ สถานที่แบบเนี้ยฉันเพิ่งเคยเข้ามาเป็นครั้งแรก ไม่รู้สิ มันบอกไม่ถูก จากคนปกติที่ดูธรรมดา แต่พอเข้ามาก็กลายเป็นอีกคน มีหลักฐานว่าฉันฆ่าไหมล่ะ ถ้ามีก็ไม่ต้องให้นายมาสอบสวนหรือไหมจะทำให้มันยุ่งยากทำไมวะ พวกนายจะบอกว่า เอากระดุมออกมาจากผู้ตาย แล้วเห็นว่ามันเหมือนของฉัน พวกนายเลยบอกว่ามันเป็นกระดุมของฉันอย่างนั้นเหรอ จริง ๆ ก็ไม่ใช่แค่กระดุมเม็ดนี้นะ เราไปสืบมาแล้วว่า นายอ่ะ ไม่ได้ไม่แคร์
ไม่ถือสาคนนั้นอย่างที่นายบอก แล้วเราก็ยังไปสืบมาแล้วว่า เมื่อวานกลางวัน คุณเอาภาพวาด ไปตามหาคนคนนั้นใช่ไหม มีคนมาทำร้ายฉัน แถมยังใช้มีดเป็นอาวุธ ฉันก็ควรรู้ว่าเขาเป็นใคร ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย แล้วคนคนนั้นเขาเป็นใครอะทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้กับนายด้วย เขาเป็นใคร พวกนายก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ สาเหตุที่เขาทำแบบนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันว่าวันนี้จะไปถามเขาให้รู้เรื่อง แต่ยังหาเวลาไปไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ไป นายลองคิดดูนะ นายทะเลาะกับคนคนหนึ่ง ถึงขั้นต้องใช้มีดด้วย และตอนนี้คนคนนั้นเขาก็เสียชีวิตแล้ว แล้วตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ย ในมือของเขากุมกระดุมเม็ดเดียวกับที่นายอาจจะมีด้วย แล้วลองดูว่าถ้านายเป็นฉันเนี่ย นายจะคิดยังไงวะ ที่นายพูดมามันก็ถูก แต่ว่าฉันไม่ได้ฆ่าเขาจริงๆ เพราะว่า ฉันไม่มีเหตุผลที่จะฆ่าเขา มันมีแต่กาแฟวะ เวลานี้รู้อยู่แล้วว่าต้องหิวอะ ล่ะ thank you อ้าว มีอะไรจะพูดก็พูดมา ก็จริง ๆ แล้วไม่ได้นับว่าลืมนะครับ แค่เพิ่งนึกขึ้นได้ คือไลวินบอกว่าบนด้านของพิรวัตรอะครับ ไม่มีรอยสักลายมอดพระจันทร์มาดากัสการ์แล้วก็เท้าขวาเขามีนิ้วก้อยครับ นี่ถ้าฉันไม่ถามเนี่ย นายก็คงไม่บอกฉันสินะ ไม่ใช่พี่ ผมเองก็เพิ่งได้รับสายจากไลวินมา แล้วอีกอย่างเมื่อกี้ผมว่าไม่ใช่เพิ่งซื้อเบอร์เกอร์ให้พี่เลยยังไงถูกปะใช่ปะ แล้วเรื่องพวกนี้ไม่สามารถพิสูจน์ว่าพิรวัตรจะไม่ฆ่ารัญญานะ แต่ว่าพี่เราว่าจะฆ่ารัญญาทำไมอะเพราะว่าดูจากที่คนเล่ร่อนพูดแล้วอะยังไงพี่เราไว้ก็รักรัญญามากๆอยู่แล้ว เพราะว่าดูจากข้อความกับบทกลอนที่เขาเขียนให้กันทุกวัน อีกอย่างพี่ละวัดอะเก็บติดตัวไว้ตลอดเลยนะดังนั้นผมว่าแค่นี้มันก็พิสูจน์ได้แล้วเพราะว่าพี่ละวัดรักรัญญามาก แต่รัญญาไม่ชอบเขาไง ๆ ถ้าเขาไม่ชอบทำไมต้องส่งข้าวให้เช้าเย็นแล้วก็ทำไมต้องเขียนโน้ตพวกนั้นให้ทุกวันล่ะ สงสารเขามั้ง ความสงสารไม่ใช่ความรัก ก็อาจจะเขารักกันมาก่อน แต่ที่เขารักคือพันลำไม่ใช่ชายเล่ร่อน 这就对了เรียนรู้ไวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าถ้าพี่ละวัดเป็นคนฆ่าจริงๆอะยังไงผมว่าก็ฆ่าเพอรัก เพราะว่าพี่ละวัดคงคิดว่าเขายังเป็นพระรามอยู่ แต่ว่าติดที่ว่ารัญญาไม่ได้รักเขาแล้วเขาก็รับไม่ได้ แต่ก็พยายามบังคับรัญญาอยู่ดี หลังจากนั้นก็เริ่มสะกดรอยตาม แล้วก็เริ่มก่อกวนรัญญา หลังจากนั้นรัญญาก็เริ่มต่อต้าน เขาก็เริ่มเปลี่ยนจากความรักเป็นความเกลียดชัง แล้วหลังจากนั้นด้วยความที่เขาเป็นคนที่เสพยาเสพติดอยู่แล้วอะเขาก็อาจจะขาดสติแล้วก็ฆ่ารัญญาไปโดยอารมณ์ชั่ววูบใช่ปะผมเป็นไปได้ เพราะเรื่องแค่นี้เหรอ ถึงกับทำให้เขาทรมาน แล้วก็เผารัญญาตายเนี่ยนะ พี่คนมันเสพยาเสพติดอะถ้ามันเส้นยาเสพติดขึ้นมา โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ฆ่ารัญญา แล้วทำไมพีรวัตรเขาต้องฆ่าตัวตายวะ หลังจากฆ่าหลานหย่าแล้วตั้งสติ เลยฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดไง
แล้วทำไมเขาต้องสะกดรอยตามจินหลินด้วยอะ เขาอาจจะอยากจีบจินหลินป่ะ no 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 เพราะว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยไม่มีความเชื่อมโยงกันสักนิด มันแน่นอนนะว่าพิลาวัตเนี่ยเขาฆ่าตัวตาย และที่เขาฆ่าตัวตายก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาชอบรัญญามาก แต่รัญญาไม่ชอบเขาจนทำให้เขาเสียใจสิ้นหวังจนอยากจะฆ่าตัวตาย แต่มันต้องอธิบายยังไงว่าทำไมเขาถึงต้องเดินสะกดรอยตามจินหลิงทำไมเขาถึงต้องสะกดรอยตามมาริโอด้วย จนทำให้เขาสองคนทะเลาะวิวาทแล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่เสพยาเสพติดจริงๆและอีกอย่างนะในสถานที่เกิดเหตุเราก็ไม่เจอเข็มฉีดยาที่ตอนที่เขาฉีดเข้าไปในตัวของเขาด้วยเขาเป็นคนเล่ร่อนนะสารเสพติดเยอะขนาดนี้เขาต้องเอาเงินที่ไหนมาซื้อวะหึ นั่นดิจริงๆแล้วพิรวัตรเขาเลิกยาเสพติดไปตั้งนานแล้วอะแล้วทำไมเขาต้องกลับมาติดอีกอะอะไรอะ ทำไมนายถึงรู้ว่าพิลาวัตเขาเลิกยาเสพติดมาสักพักแล้ววะ ก็ผมได้ยินคนเล่ร่อนเปิดครับเขาพูดกันว่าพิรวัตรพยายามเลิกยาเสพติดมาสักพักแล้วก็บนกระดาษโน้ตที่เขียนว่าวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่อันนั้นคือรัญญาให้กำลังใจเขาแล้วก็ให้เขายืนหยัดทำต่อไปครับ แล้วมีอะไรที่นายยังไม่พูดอีกวะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว แต่ถ้าพีราวัตรกับรัญญาจะรักกันขนาดนี้ ผมไม่เชื่อว่าพีราวัตรจะใช้วิธีการที่แบบโหดร้ายแบบนี้หรือว่าฆ่ารัญญาด้วย เอางี้ถึงแม้ว่าพิรวัตรจะฆ่ารัญญาก็เถอะแต่ทำไมเขาต้องฆ่าจิราวิมลกับสุพรรณเลยลองคิดดูดีๆนะย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีก่อน ตอนนั้นพิรวัตรยังเป็นดาราละครโขนอยู่เลยหรือว่าถ้าเราย้อนกลับไปคดีแรกตอน15 ปีก่อน ตอนนั้นนะพิรวัตรยังอายุ7-8 ขวบเลยนะแต่ว่าถ้าลองคิดดูดีๆการที่พิรวัตรจะใช้วิธีการเผาศพทรมานศพจัดการศพแบบเดียวกันผมว่ายังไงมันก็ดูบังเอิญกันไปอยู่ดีฮัลโหลครับครับโอเคเลยครับงั้นแค่นี้ก่อนนะพี่ครับผลตรวจของเข็มฉีดยานั้นออกแล้วครับไม่มีรอยนิ้วมือแล้วก็ไม่มี DNA ของมาริโอมีแต่ของพีรวัตรซึ่งทางนั้นคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเข็มฉีดยาที่พีรวัตรใช้ฉีดยาเสพติดครับอ๋อแล้วก็มีฟีโรโมนของมดจำนวนมากอยู่บนเข็มซึ่งอันนี้ทางนั้นยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเพราะอะไร ฟีโรโมนของมดเหรอ ใช่ครับ สงสัยจินเทียนไม่ได้เข้าเรียนแล้วล่ะ ผมว่าตอนนี้ผมไปโทรหาเขาดีกว่า พี่เดี๋ยวมาริโอจะปล่อยได้หรือยังครับ เพราะศพไหม้คดีนี้ก็ยังรอผลเขาอยู่เลย แล้วเราขังตัวเขาแบบนี้หัวหน้าเขาจะต่อหาหัวหน้าเราแน่เลยอะแล้วเวลาเจอกันมันไม่ก็ติดหน้านี่ครับพี่我不尴尬，尴尬的就是别人。啊？
ทำไมต้องเป็นแบบหมดด้วยทำไมต้องเป็นแบบหมดด้วย 哎，怎么了？你们看，这有个蚂蚁窝。我谢谢你啊，我也知道这蚂蚁窝，不是你这转了老半天，你就看到一个蚂蚁窝啊？ มีฟีโรโมนมดก็ต้องมีมด มีมดก็ต้องมีรังมด อันนี้พวกเรารู้แล้ว 对，那这个蚂蚁洞和别的蚂蚁洞有什么区别啊？ 有什么区别啊？对，有什么区别啊？ ก็ถามคุณอยู่นี่ไง 你懂你还问我？ อ่า对不起 这是一个弓背蚁的蚂蚁窝，通常一个蚂蚁窝里大概会有8000只左右的蚂蚁，但这个蚂蚁窝目测数量应该还不到一半。 เดี๋ยวนะมดคุณก็นับเหรอ 也不 sexy。那些蚂蚁，那么大数量的蚂蚁都跑哪儿去了呢？你们跟我来。你们看这里，还有这儿，还有这儿，这一片全部都是蚂蚁的尸体。这些蚂蚁的数量加起来，总和应该怎么也有小几千只了。弓背蚁是一种战斗性很强的蚂蚁，那是什么原因能够一次性消灭这么多的弓背蚁？那换句话来说，这些弓背蚁是怎么死的？ น่าจะตายไงอ่ะ 累死的。累死的。没错，就是累死的。你们看这些蚂蚁的尸体分布上有什么规律？蹲着看反倒看不清楚，站起来。从那儿到那。哦，这些死亡的蚂蚁是不是都是冲着同一个方向，分布成了一个圆形？而这个圆形的核心呢，就是那儿。 จุดที่พบศพอะครับ 对，正是皮林瓦尸体被发现的地方，距离这里差不多有15米左右。然后我们沿着这个圆圈再往下走。你们看，针管被发现的位置就是在以尸体发现点为圆心、半径15米左右的圆圈上。所以呢？所以我先问你个问题。 针管被发现的时候，埋得有多深啊？ ประมาณ2 เซนติเมตรครับผม 那就对了。怎么又对了？ ใช่อะไรอีกแล้วครับ 我怀疑皮林瓦不是他杀，而是自杀的。自杀？大家可以看一下。 这个圈叫做蚂蚁怪圈，在侦破吉拉语的案件的时候，大家都知道，蚂蚁是靠同伴的信息素来行进的，所以蚂蚁每次出门都是成群结队，共同进退，原路来去的。可一旦这些信息素出现头尾相连的情况，那蚂蚁就会自己走成一个圈，这个圈就叫做蚂蚁怪圈。在自然界这种现象很少见，但如果有人为干预的话，就很容易形成。 มีคนมากวนมันนะครับ 对，
比如用死蚂蚁或者人为改变蚂蚁路线等办法。 หมายความว่าคือมีคนตั้งใจวางแผนทำให้มดที่อยู่ในเซนหน้างานเดินทางเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ไหมครับ 没错， แล้วคนนั้นทำไมต้องทำแบบนี้นะครับ 这才是关键所在。要知道，蚂蚁一旦走成蚂蚁怪圈，就相当于进入了一个死循环，除非累死，不然不会停下来的。 มดหน้าไซงานที่ตายนี่ก็คือเหนื่อยตายใช่ปะ 对，再回到卡的问题上，有人设法让这么多蚂蚁在以尸体发现的中心点为圆心，半径15米外，以这样的圆圈沿着同一方向不停地走，不停地走，直到累死。这又是为什么呢？ ก็เขาก็ถามคนอยู่นะครับ 考虑到在现场发现的那根注射针管正好就在这个怪圈上，并且土埋的又很浅，而且从这根针管上又找到了现场蚂蚁的信息素，所以我高度怀疑，这个人搞这样一个蚂蚁怪圈就是为了埋这根针管。想想看啊，虽然一只弓背蚁的重量很轻，但数千只弓背蚁不停的、不懈的转着圈。 而且每一只弓背蚁都会踩到这根针管，那这样不停的踩，不懈的踩，直到累死。那我觉得将这根针管踩到土里，应该也不是什么困难的事情。 มันพิเศษขนาดนั้นเลยเหรอครับ 没错，大自然就是这么神奇。 แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการตายของพีรวัตรครับว่าเขาฆ่าตัวตายหรือว่าเขาโดนคนอื่นฆ่าตาย 好问题， ผมเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าพิรวัตรเนี่ยเขาถูกคนร้ายฉีดเฮโรอีนเข้าไปในร่างกายของเขามากจนเกินไปจนทำให้เขาเสียชีวิต จริงๆฆาตกรคนนี้เขาสามารถที่จะเอาเข็มเล่มนี้เอาไปทิ้งก็ได้ทำไมเขาถึงต้องไปฝังในสถานที่เกิดเหตุ โดยเฉพาะไปเลือกที่มีรังมด เพื่อที่จะให้มดเหล่านี้เดินเป็นวงกลมแปลก แล้วทำไมเขาต้องเอาเข็มเล่มนี้ไปฝังอยู่ ในจุดที่ห่างจากศพประมาณ10 กว่าเมตร และการฝังของเขาก็แค่2 เซนติเมตร แต่ถ้าพูดถึงว่าพีรวัตรเนี่ยถ้าเขาฆ่าตัวตายเนี่ยทุกอย่างมันก็สมเหตุสมผลละอย่างแรกเขาไปถึงสถานที่เกิดเหตุ เขาเลือกจุดที่มีรังมด เพื่อที่จะให้มดเหล่านี้เดินเป็นวงกลมแปลก และภายใน3 นาทีนี้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาก็เลยเอาฟีโรโมนเนี่ยทาไปที่หัวเข็ม และพยายามโยนเข็มนี้ไปให้ไกลที่สุด เพื่อที่จะตกลงไปที่วงกลมแปลกของมด และให้มดเหล่านี้พยายามเหยียบเข็มเล่มนี้จมลงไปเรื่อยๆ จนมดเหล่านี้เสียชีวิต ไอ้วงกลมมดแปลกๆนี่มันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ 差不多，提前抓一些蚂蚁捏死，然后将信息素留在一个闭合的圆形的轨迹上，然后去骚扰蚂蚁窝。大量工蚁涌出后，就会寻找信息素。只要有几只蚂蚁走成了圆，就会有越来越多的蚂蚁沿着同一方向走成圆的。 แล้วทำไมรัศมีต้องเป็น15 เมตรด้วยนะครับ 应该是皮林瓦用尽全力将注射针管扔出去的距离，可以试试扔一个空针管能够扔多远。 เอ๊ะผมมีคำถามครับพีรวัตรรู้ได้ไงว่าต้องใช้ไอ้วงกลมมดแปลกๆอะไรนี้เพื่อแซงว่ามีคนฆ่าเขาอะ เป้าหมายเขาก็มีแค่อันเดียวไงเขาพยายามสร้างภาพปลอม เพื่อให้คนอื่นคิดว่าเขาถูกคนอื่นฆ่า ผมก็เขาสร้างภาพปลอมเพื่อแซงขึ้นมาทำไม ยังจำกระดุมเม็ดนั้นที่กำอยู่ในมือของพิรวัตรไหม กระดุมมาริโออันนั้นเหรอ ถูกต้อง เขาทำไม ก็คือยังไงตอนนี้เราสำรวจว่าพิรวัตรคือฆ่าตัวเองตาย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น งั้นมาริโอปล่อยได้หรือยังครับ เพราะว่าหัวหน้าแบบโทรมาหลายรอบเลยอะดูดิเอามาเลยดงแล้วเนี่ย เจอเดี๋ยว เอ๊ะพีรวัตรรู้ได้ไงว่าต้องใช้วงกลมมดบ้าอะไรนี่เพื่อหลอกคนอื่นว่าตัวเองโดนฆ่า 这个我就不知道了。 ลูกพี่ขั้นตอนทุกอย่างทำเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณที่นายให้ความร่วมมือให้กับพวกเรานะ แล้วก็ขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อคืนด้วย พวกเราสายอาชีพเดียวกัน มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ผมเข้าใจได้ แต่ว่าอยู่ๆก็มาทำตัวเกรงใจกันแบบเนี้ยฉันก็ไม่ค่อยชินนะ แต่ทีหลังท่านนายเจอเรื่องแบบพิรวัตรนายก็ควรที่จะไปแจ้งความนะไม่งั้นมันจะดูเหมือนตำรวจอย่างพวกเราดูไม่ได้เรื่องยังไงไม่รู้อะ สรุปว่าพีรวัตรถูกฉันฆ่าจริงๆเหรอ ดูจากตอนนี้ก็ยังไม่ใช่นะ งั้นพวกเราก็ยังกลับไปเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ดีต่อกันได้ไหมหึ ได้สิไม่มีปัญหา งั้นก็ดี งั้นผมไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปส่งโทษเจ็บเปล่าอ่ะเจ็บเปล่าอ่ะ คิดว่าไงเรามาโดนเองไหมล่ะ นั่งก่อนเถอะฮะ โอ้ย บวมเปล่าอ่ะต้องไปโรงพยาบาลไหมอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นายก็ไม่ดูตามาตาเรือเลย นิสัยแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะแก้สักทีเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าฉันสะเพร่ามาก ฉันก็เลยดูหนุ่มอยู่ตลอดไง ขอโทษนะ ไว้วันหลังไปเลี้ยงข้าวแล้วกัน ช่างมันเถอะ ปกตินายก็ชวนแต่ผู้หญิงอยู่แล้วนี่ ไอ้อะพูดจริงเลี้ยงข้าวไปกินตอนนี้เลยไหมล่ะนะไปเถอะโอ้ยเหรอขอโทษที่ฉันอยากจะขอนายอย่างหนึ่งนะว่า ฉันไม่อยากให้นายเข้าใกล้จินหลินมากเกินไปนะเพราะยังไงจินหลินเขาก็เป็นแฟนของลูกพี่ผมนะ เรื่องของความรู้สึกอะฉันเองก็ตัดสินใจไม่ได้นายไม่เข้าใจหรอก แล้วทำไมอยู่ดีจริงจังอีกแล้วอะนะ นี่พี่สงสัยมาริโอเหรอ ไร้สาระนะถ้าฉันสงสัยเขาก็คงไม่ปล่อยเขาไปหรอก อย่างแรกเลยมาริโอเองก็เป็นผู้ชายใช่ไหมพี่ อย่างที่สองเขามีปริญญาเอกด้านนิติเวชกิตวิทยาที่เขาเคยไปเรียนที่เยอรมันดังนั้นเขาสามารถรู้เรื่องกิตวิทยามากกว่าคนอื่นถูกป่ะพี่ นายช่วยพูดอะไรที่ฉันไม่รู้ได้ไหม พี่ไม่คิดว่ามันแปลกหรอทำไมมาริโอเขาถึงต้องทำตัวลึกลับตลอดเวลาไปไหนมาไหนคนเดียว ไปไหนมาไหนก็ไม่บอกคนอื่นแถมเราทำงานด้วยกันมานานขนาดนี้เขาไม่เคยชวนเราไปบ้านเลยนะเว้ยพี่ไม่เคยชวนเราไปเที่ยว บ้านเกิดเขาอยู่ไหน พ่อแม่เขาเป็นใครพวกนี้เราไม่รู้เลยนะอีกอย่างเขาเคยมีแฟนหรือเปล่าตอนนี้เขาชอบใครจริง ๆ แล้วเราก็ไม่สามารถยืนยันได้นี่ตอนแรกผมคิดด้วยนะว่าเขาชอบผู้หญิงหรือเปล่า นายบอกว่ายังไงเขาก็ชอบจินหลินไงเส้นผมแม่น มันก็ใช่พี่ นี่มาหาฉันมีเรื่องแค่นี้เหรอ อ๋อเปล่าครับจริงๆแล้วผมจะมาบอกพี่ว่าผมเอารูปมาริโอไปยืนยันกับคนเล่นเราละแล้วพวกเขาก็บอกว่ามาริโอเนี่ยแหละครับที่เอารูปพีรวัตรไปหาพวกเขา แต่จินเทียนเขาก็พูดแล้วไงว่าพีรวัตรเขาเป็นคนฆ่าตัวตาย ยังไงมาริโอก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ว่าการที่มาริโอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตายของพีรวัตรไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของรัญญานะเพราะตอนนี้ที่เราสืบมามันก็มีแค่มาริโอกับพีรวัตรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของรัญญา กัดหูหน่อย เมื่อกี้ฉันเห็นเท้าขวาของมาริโอ มีนิ้วก้อย แต่นายทำได้ดีแล้วเพื่อน ทำต่อไป งั้นพี่ถือซะว่า ผมไม่ได้พูดอะไรแล้วกันนะครับ
你怎么了？ ไม่มีอะไร 丽莹第3龄的比对已经完成了。 อ๋อ การใช้แมลงวันมาคำนวณช่วงเวลาของศพ เป็นโครงการวิจัยที่สำคัญของเรา เธอต้องจับตาดูให้ดี 哦，还有，兰雅的死亡时间的报告已经做好了，等你签完字就可以发给瓦拉里洛了。 อ่ะ งั้นผมเซ็นเดี๋ยวนี้เลย